รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่โปรเจกต์อัลฟาในการแข่งขันสุดเข้มข้นรอบที่ผ่านมาบนอารีนาแห่งนี้ครับได้เกิดการช่วงชิงตำแหน่งอัลฟาแต่เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงเบสเบต้าก็ยังไม่สามารถช่วงชิงตำแหน่งอัลฟาได้ครับทำให้อัลฟาทั้ง 4 คนยังคงอยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมและวันนี้ครับการหาเบสเบต้าจะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งกับรอบ Survival Betaเหล่าเบต้าทั้ง 4 ทีมครับจะต้องแข่งขันเพื่อเป็นทีมที่ดีที่สุดและเบต้าที่โดดเด่นที่สุดในทีมที่ดีที่สุดจะกลายเป็นเบสเบต้าและมีสิทธิ์ท้าชิงตำแหน่งอัลฟากับโจทย์เพลงที่ต้องแสดงทัศนคติสไตล์สะท้อนถึงตัวตนในโจทย์เพลง Swag ครับการแข่งขันในครั้งนี้จะยังเข้มข้นและจริงจังเพราะมีเบต้าที่จะต้องออกจากการแข่งขันถึง 4 คนซึ่งจะเป็นใครบ้างนั้นผลการตัดสินอยู่ที่คุณผู้ชมทั้งประเทศครับเช่นเคยครับการตัดสินผลงานของเหล่าเบต้าในวันนี้จะมาจากกรรมการทั้ง 4 ท่านของเราต้อนรับกรรมการครับสวัสดีครับสวัสดีครับสดใสดูทุกคนหน้าตาสดชื่นพร้อมกับการตัดสินในวันนี้มากๆถูกต้องไหมฮะโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากครับอยากเห็นความสวักแล้วตอนนี้สวักอยากเห็นอะไรจากทุกๆทีมครับกับโจทย์ในวันนี้โจทย์ Swag อย่างแรกเลยอยากเห็นการพัฒนาการครับมีข่าวกระซิบมาบอกว่าวันนี้จะมีเบต้าหลายๆคนแจ้งเกิดเราอะรอดูแล้วว่าจะเป็นใครครับ เรารอดูครับผมว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่เหมาะที่สุดสำหรับรายการนี้เลยนะมันเหมาะกับหมาป่ามากอะความสแวกความแบบความล่าเหยื่อความแบบกัดกันทุกคนจะต้องแบบแสดงสัญชาตญาณดิบออกมาสัญชาตญาณดิบเลยเหรอพี่แดนฮะโดดเด่นชัดเจนซ้ายสุดขวาสุดก็คือไม่ยืนกลางเวทีเลยไม่ไปขวาเท่านั้นไม่ถึงลมของตัวตนของตัวเองอะเขาออกมาให้มันชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ต้องบอกว่าคำว่าสแวร์ครับมันคือ attitude นะมันคือวิธีคิดมันไม่ใช่เรื่องของสไตล์เพลงต่อให้คุณจะได้เพลงที่มันน่ารักคุณก็สามารถสแวร์ได้อยากดูคำว่าสแวร์ที่ตีโจทย์ตีความคำว่าสแวร์ของคุณของแต่ละคนเนี่ยอยากให้มันชัดเจนอะรอดูครับฟังความคาดหวังจากกรรมการไปแล้วนะแต่น้องๆครับ EP นี้พิเศษความพิเศษเพิ่มเติมนะฮะในรายการของเราในวันนี้ครับเพราะว่าเรามีศิลปินจาก GMM TV มาร่วมชมการแข่งขันในฐานะคุณผู้ชมนะฮะต้อนรับกันเลยนะครับคุณซีทวินันท์โอมพวัตนิโยไตรอาร์มวีรยุทธ์และพี่ก๊อตจิทัชกรสวัสดีครับดีใจมากที่ได้เจอกับทั้ง 5 ท่านวันนี้มาร่วมรายการของเราทราบมาว่าเป็นแฟนๆรายการอยู่แล้วด้วยรู้สึกไงบ้างอ่ะที่วันนี้ได้มานั่งอยู่ใน Alpha Arena แล้วเป็นเกียรติมากครับเรากำลังศึกษาเรื่องการเต้นอยู่ด้วยเราก็อยากศึกษาเรื่องการเต้นเหรอใช่เพราะเรากำลังเรียนเต้นอยู่แต่ว่าเรายังไม่ได้เก่งขนาดแบบพวกน้องๆครับก็เลยอยากจะมาเรียนรู้เยอะกว่านี้ก็เป็นเกียรติมากๆสำหรับผมเพราะว่าผมก็มีโอกาสเห็นแต่ในทีวีไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสมานั่งอยู่ในสตูดิโอแล้วก็ได้ดูน้องๆทุกคนที่พร้อมจะมาเพอร์ฟอร์แมนซ์ให้เราดูในวันนี้ครับผมแต่ว่าอาร์มเป็นคนหนึ่งที่เคยได้ร่วมงานกับน้องๆแล้วด้วยถูกต้องไหมมีโอกาสได้ไปดูน้องๆได้โชว์แบบสดๆในมินิโชว์ตอนที่ถ่ายสเปเชียล EP ขนาดมาเป็นแบบว่ามินิโชว์ยังทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นวันนี้ผมจะได้ดูแบบว่าเต็มสตรีมเต็มรูปแบบตั้งตารอครับนิโอล่ะครับนิโออย่างแรกก็เป็นเกียรติจริงๆนะครับที่ได้มารับชมแบบสดๆเลยนะครับเพราะว่าผมก็ดูมาบ้างแล้วครับสำหรับโปรเจกต์อัลฟาแล้วก็เห็นน้องๆเนี่ยแค่โบกมือบ๊ายบายกันยังเท่เลยปกติโบกมือบ๊ายบายกันสวัสดีอัลฟาเขาไม่โบกอย่างนี้นะฮะเขาโบกนิโอขอบคุณจริงๆครับที่ให้โอกาสผมมาเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าเขาจะให้โอกาสผมมานะครับทำไมล่ะนิโอทำไมจะไม่ให้โอกาสน้องมาล่ะอยากมาดูของจริงสักทีเป็นเกียรติมากๆที่ได้เห็นน้องๆเก่งกันมากครับใช่แหม
พี่ก๊อตจีด้วย เห็นมานานแล้วอัลฟา น้องๆทั้ง 4 คนทางด้านนี้เป็นน่ารักมาก ก่อนนะเอาผ้าอยู่นี่ วันนี้จะได้เห็นแล้วการแสดงของน้องๆจะเป็นอย่างไร ตัวตนของน้องๆจะเป็นอย่างไร พี่จะมานั่งจิ้มเลยแต่ละคน จิ้มเอาไปทำอะไรฮะ จิ้มกับกะปิมั้งคะอะไร เดี๋ยวก่อน มาดูแววดูว่าใครที่จะว่าไปได้ไกลบ้างจ้ะ อ่ะงั้นเพื่อประเดิม Alpha Arena นะ ก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันละกัน เราจะประเดิมด้วยโชว์ของ Alpha ครับ ย้ำเลยว่าไม่มีผลต่อการเข้ารอบหรือว่าตกรอบ Alpha พร้อมไหมฮะ พร้อมครับ นี่พร้อมอยู่แล้วตรงนี้นะฮะ กับโจทย์เพลง Swag เช่นเดียวกันครับ เชิญกันเลยกับจ่าฝูงทีม Alpha บน Arena เลย อัลฟาของเราทั้ง 4 อย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับว่าเคยมีการท้าชิงบัลลังก์แล้ว แต่โค่นไม่ลง วันนี้มาโชว์อะไรให้กรรมการแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูครับ วันนี้เป็นทรงอย่างแบดครับผม เพลงฮิตว่ะ นาทีนี้มันต้องเพลงนี้แล้วอ่ะ ใช่ นะไปไหนก็ต้องเพลงนี้แล้วครับ มันเป็นเพลงที่แบบมันแปลกมากเลยนะ เด็กๆชอบมากเลยอ่ะเด็กอนุบาลชอบมาก ใช่ เด็กไป จริงๆ จริงๆ อ๋อเด็กเหรอ บ้านเด็กประถมชอบมากเพลงนี้ ชอบมากเลยฮะ ใช่ครับชอบมาก เพลงนี้ต้องการ energy นะ อยากดู energy ของอัลฟาว่าทรงอย่างแบดเนี่ย มันสวกจริงเปล่าขอดูหน่อย ทรงอย่างแบดสแวกอย่างบ่อย เอาล่ะ น้องๆ พร้อมแล้วนะ พร้อมครับ นี่คือการแสดงเพื่อทำให้เห็นถึงศักยภาพว่าเราคืออัลฟาตอนนี้ถึงเวลาของทีมอัลฟากันแล้วครับกับเพลงทรงอย่างแบดแบดบอย ผมเตรียมความเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์มาสิ่งถนัดของผมก็คือเพลงร็อกใช่ไหมผมจะไม่โชว์ให้ทุกคนดู ผมกับเพื่อนก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยครับ ต่างคนก็ต่างไปดูท่อนร้องของตัวเองมา ไปดูฟีลลิ่งของตัวเองมาว่าควรจะทำยังไง ผมไปทำการบ้านมา พูดถึงแบบสตอรี่ที่เราจะเล่าเรื่อง เราอยากให้มูดของโชว์เราออกมาแบบไหน อยากจะไฮป์คนดูแบบไหน รอบที่แล้วเป็นแบบว่ามีความไม่รู้จักกันอยู่ แต่พอเรารู้ตรงนั้นปุ๊บเราได้รับคอมเมนต์มา แล้วก็ปรับจูนกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้น ครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบจะกลมกล่อมมากขึ้น Yeah I've been good like in a story เธอช่วยดูทีแล้วฉันรีแคปอยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหนพอจะครองใจเธอได้ไหมก็คนนี้น่าตรงใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรู้ความกล้าจะเข้าไปคุยอย่างเป็นลิ้นแต่เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็ต้องปล่อยทรงมันดูแบดบอยแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยเต้หน่อยให้ได้แหวยืนหน่อยหนูวิ่งในแอร์กล้าหน่อย no matter what they say เอาชนะใจเธอจะไม่มันยากจังคนนี้ตรงใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมาพบเจอรวมความกล้าเธอเข้าไปคุยอย่างเฟรนลี่แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอเป็นหนุ่มแบดบอยแบดบอยทรงยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกู๊ดบอยชอบจริงๆไม่ได้มาหลอกไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออกถ้าเปลี่ยนใจเธอเคยมาบอกกูรอตรงนี้ให้เธอมาก่อนชอบจริงๆไม่ได้มาหลอกไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออกถ้าเปลี่ยนใจเธอเคยมาบอกกูรอตรงนี้ให้เธอมาก่อนไม่ชอบผู้ชายแบดเหรอครับทรงยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยผู้ชายแบดบอยแซดยังบอยเธอไม่รักฉัน
ว้าวมากค่อนข้างจะสแวกเลยสแวกแบบสแวกเลยเท่ดุดันไม่เกรงใจใครอะไรแบบนั้น ก็สมกับที่ไปโชว์ฟ้าเลยครับมันมีความสแวกอยู่ในนั้นจริงแล้วก็รู้สึกว่า4คนเป็น4สีที่เอามารวมกันแล้วมีเสน่ห์มาก ก่อนที่จะถามกรรมการนะ เก็บอารมณ์ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราคอมเมนต์กันทีเดียว ตัวแทนคุณผู้ชมทางบ้านก่อนดีกว่า น้องๆเป็นไงบ้างนิโอ หมาป่าก็คือหมาป่าดูดันจริงๆเลยอ่ะที่เขาต้องแบดโอ้โห สมมติเขาทำเนี่ยโคตรเท่โคตรสแวกคิดภาพถ้าเราทำนะแบดสุดยอดมากจริงๆอ่ะแบบมันเท่มันดูดีไปหมดเลยอ่ะไม่ได้แบบชอบใครเป็นพิเศษรู้สึกว่าชอบแบบมวลรวมมาก attitude ดีมากถึงผมจะไม่รู้ว่า attitude แปลว่าอะไรก็เถอะ ดีมาก ชอบโชว์มากเลยเนอะซีบ้างซีครับ ผมรู้สึกว่ามันดึงดูดสายตาเราทุกๆทีเวลาเขาเต้น หรือว่าร้องไปด้วย มันต้องมีสมาธิพอสมควร ผมรู้สึกว่าทำได้ดีมากเลยครับ สุดยอดสุดยอด มาที่กรรมการกันบ้างถึงแม้ว่าไม่ได้ต้องตัดสินหรือว่าลงคะแนนก็ตามเถอะนะฮะแต่ว่าอยากฟังมุมมองกรรมการ ดูเหมือนพี่แดนจะเอนจอยเป็นพิเศษเลยเมื่อกี้ ถ้าให้ผมปล่อยจอยผมเอนจอยอยู่แล้ว โชว์ไหนที่ปล่อยจอยนี่ผมเอนจอยที่สุด โอเค ต้องบอกว่าเก่งนะก็สมแล้วที่อยู่บนเก้าอี้นั้น โชว์ดีมีมิติก็แอบหวั่นตัวเองเหมือนกัน พอเห็นพัฒนาการของน้องๆแบบเพิ่มขึ้นในทุกๆวีคกลัวว่าวีคต่อๆไปมันจะไม่มีอะไรให้คอมเมนต์ ชื่นชมแบบพิเศษคนหนึ่งก็คือวิลเลียมน่าจะดูแบดจากข้างในมากที่สุดมีความอาจจะด้วยคาแรคเตอร์ของวิลเลียมก็ได้ไอตอนแบดมันถึงใจจริงๆ ผมเริ่มเชื่อว่าเขาเป็นวงแล้วนะฮะ เพิ่งเข้าใจว่าอ๋อการที่เราเป็นแฟนพันธ์แท้วงหนึ่งมันเป็นยังไงอ่ะเราติดตามเขาเราเห็นเขาเมื่อแต่แรกเรารู้ว่าเขาแต่ละคนเด่นแนวไหน แต่พออยู่ด้วยกันแล้วเขาลดความเป็นตัวเองลงมานิดนึงเพื่อให้มันเข้ากับโชว์แต่ละโชว์เราว่ามันมีความแบบกลมกล่อมขึ้นอ่ะคือเราดูบนเวทีแล้วแบบมันมีครบทุกรสชาติอยู่ในนั้น ผมกลัวว่าเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วมันกลายเป็นว่าเบต้าพัฒนาอัลฟาพัฒนาเขาเนี่ยเราต้องวิ่งให้เร็วเพื่อจะไปชาเลนจ์เขาให้ได้เขาพัฒนาไป10เราต้องพัฒนาประมาณ20เพื่อเอาให้ทันให้ได้ภูมิใจมากครับวันนี้สมกันแล้วที่เป็นอัลฟาครับสมมาก ขอบคุณครับพี่โตครับพี่กังส้มครับว่าไง มันคือการสร้างมาตรฐานที่ผมรู้สึกว่าเบต้าอาจจะต้องเหมือนที่พี่โตบอกว่าถ้าเขาทำ10แล้วทำ20อ่ะคือมันต้องไปอีกอ่ะยิ่งเขาได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นะมันจะยิ่งน่ากลัวมากเพราะเขาจะยิ่งเป็นทีมเดียวกันมากขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณได้เป็นเบต้าคุณต้องงัดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีมาสู้กับเขาให้ได้เลยนะไม่งั้นเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะอัลฟาเซตนี้นะครับมันเหมือนว่าเป็นบอยแบนด์วงหนึ่งที่พอมีโจทย์หนึ่งมาไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงซึ้งเพลงน่ารักเขาพร้อมเลยนะที่จะรับทุกอย่างก็ต้องชมว่าทุกคนรู้โพสิชันตัวเองมากขึ้นในทุกๆอาทิตย์ก็ไม่รู้จะชมใครอ่ะเพราะว่ามันเป็นวงที่ดีอ่ะเป็นวงที่ดีแล้ววงหนึ่งครับเยี่ยมมาก แบบเต็มที่โว้ยแบบได้หนังใจได้ฐานเป็นเด็กอนุบาลฝันน้ำนมนะ ทุกคนดีใจทุกคนแฮปปี้เห็นกรรมการแฮปปี้เพื่อนๆแฮปปี้กระโดดกันตบมือก็แบบวินาทีที่อยู่บนสเตจตอนนั้นมันแบบอิ่มใจมันฟูใจไปมากเลยครับ จอยกันไปเป็นที่เรียบร้อยเตือนกรรมการกันหน่อยว่าเราปรับโหมดกันแล้วนะฮะเข้าสู่ความเข้มข้นของการแข่งขันเพราะนี่คือการแข่งขันในรอบ Survival Beta ครับไปพบกันเลยครับกับทีมแรกของการแข่งขันใน EP นี้ทีม S4 ครับอันนี้น้องๆสแวกหรือโดนตัวไหนมาฮะเนี่ย มาแบบพลังล้นหลามมากพร้อมไหมฮะพร้อมมากครับโอ้โหดูทรงแล้วพร้อมมากๆมากับเพลงอะไร เพลงทนครับผม ทนครับกรรมการว่าไงเพลงนี้ เพลงนี้นี่แบบว่าติดกระแสแบบฮอตฮิตนะไปทั่วโลกเลย ซึ่งจุดเด่นของเพลงนี้เรามองว่ามีความเสียดสีกวนๆบางอย่างอยู่ที่ชัดเจนมากๆคาดหวังว่าสิ่งนี้มันจะแสดงออกมาให้เราได้เห็นเราว่ามันต้องสุดอ่ะงั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูโชว์ของน้องๆกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ถึงเวลาของทีมเบต้า S4 ครับกับเพลงทนสำหรับการฝึกซ้อมของทีมเราเนี่ยมันยากมากเพราะว่าแต่ละคนแบบมีบุคลิกที่แบบต่างกันมากๆแต่พอเราฝึกกันหนักขึ้นแล้วก็หาจุดตรงกลางได้มันก็แบบรู้สึกว่าทีมนี้ไปด้วยกันได้ดีมาก
ความพร้อมของทีมวันนี้พร้อมมาก ตั้งแต่อยู่โปรเจกต์นี้มาเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่แบบทำโชว์ได้พร้อมที่สุดแล้วอยากแบบให้ทุกคนแบบได้เห็นศักยภาพของทีมเราจริงๆ ก็อยากให้คนดูเห็นความสแวกแล้วก็ความกวนครับ การกวนแบบขิงนิดนึงเล่นหูเล่นตา โชว์ให้ทั้งโปรเจกต์เขารู้ไปเลยว่าเราอะมันสแวกกันแค่ไหน กรุ๊ปพี่ไม่มีลุยวิตโตมีแต่นี่ก่อนโตเรื่องนักของงานใต้นอนเพราะต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลกับพี่ไม่มีบาลงแถมข่าวรถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าผมพี่ดีออแต่กับพี่นะไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่านอกคอนโทรลวันๆเอาแต่เติมเงินทองพี่ก็ไม่หานะเธอบอกมันดูไม่ดีได้ชอบคนที่มันไม่ถนัดพี่กะจะไปเอาตังค์อยู่แล้วอยู่ดีมันจะมาหาให้เงินไปดีกว่าให้เงินไปดีกว่าตัวเธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรเลยนอกจากเติมอย่าไม่พาเธอไปชมที่ใหม่ๆวนอยู่เก่าๆเดิมๆให้หนุ่มรูปหล่อสปอร์ตกันใหม่ถูกใจจะไปเลยเยินบังเอิญมีนัดน้องเก็บน้องนุ๊กน้องลอยกันเนี่ยได้ดีเกินต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่รู้ว่าน้องจะโทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะโทนพี่ไม่มีบาลงแถมข่าวรถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าผมพี่ดีโอแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะรู้ว่าน้องจะโทนอยู่กับพี่ลำบากนะรู้ว่าน้องจะโทนผมยังเช้าพร้อมมาพี่ไม่ตื่นยังไม่ตื่นนั่งชิวกับพี่ฉันแต่ไม่ได้ดื้อมันไม่ได้ดื้อพี่ฉันก็เปิดถึงรักเก่านั่งโศกเศร้าอยู่เมื่อคืนรักเก่าในแสนนับพันเป็นเพราะว่าเราไม่มีเงินหมื่น1 2 3 4 5 6 7ลืมไปนี่วันลืมคืนตั้งที่ครอบแม่เคยบอกให้เตือนอะไรพูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนจะเล่นแต่เธอเพราะชอบคนเป็นแบบพี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก็โตน้องมุ่งน้ำแต่น้องมาต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะโทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะโทนกับพี่ไม่มีบ้านกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่นั้นไม่มีตังค์อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะโทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะโทนพี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก็โตน้องมุ่งน้ำแต่น้องมาต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะโทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะโทนกับพี่ไม่มีบ้านหรอกแต่ข่าวรถพี่ส่งไม่ทันกระเป๋าของพี่ดีออแต่ตัวพี่น่ะไม่มีตังค์อยู่กับพี่แล้วมันลำบากนะหรือว่าน้องจะโทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะโทน ทีมเบต้า FC ว้าว แล้วก็รู้สึกว่าเราเอนจอยแล้วเราอยากมาเอนจอยมากที่สุดโอ้วันนี้ฉันปล่อยสุดมากภูมิใจมากครับที่ทำมา ก่อนหน้านี้คิดว่าทีมเราท่าเต้นยากแล้วแหละ พอมาเจอทีมเขาโอ้โห กายกรรม 3 วจีกรรม 4 มโนกรรม 3 ไปเลย ทีมนี้แบบทำผมช็อกมาก เพลงชื่อว่าทนนะ แต่ดูเหมือนน้องๆ ไม่อยากจะทนที่จะเป็นเบต้าอีกต่อไปแล้วถูกต้องไหมฮะ อยากจะมาเป็นอัลฟาแล้ว ต้องถามทั้ง 5 คนครับ เป็นไงบ้างตัวแทนสำหรับรายการโอม ผมรู้สึกว่าแต่ละคนถ่ายทอดความเป็นตัวตนออกมาชัดเจนมากนะ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือน้องทุกคนสนุกซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมสัมผัสได้ เหมือนเราเข้าไปแบบบัมบัมให้เด็กมันดูหน่อย บัมให้เด็กมันดูหน่อย บัมไปนั่งบัลลังก์นู้นดีกว่า เดี๋ยวได้นั่งบัลลังก์แน่ ขอบคุณครับกรรมการล่ะจะชอบใจหรือเปล่านะฮะ ถามกันหน่อยดีกว่า พี่โตครับ โอ้เซอร์ไพรส์กับเวอร์ชันนี้เหมือนกันนะครับ ชมอย่างแรกคือชมทีมเวิร์กผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจทำมีเซอร์ไพรส์ให้ดูเยอะอะเหมือนกับเราเก็บไปว่าเดี๋ยวสักพักก็มีคนนี้ตีลังกาอีกนิดนึงก็คือจะกระโดดขึ้นไปตีลังกาเป็นกายกรรมอยู่ข้างบนแล้ว อันนี้น่ารักวางโชว์มาได้ดี คราวนี้มีสิ่งหนึ่งที่พี่ฝากไว้เวลาเราตั้งใจมากๆเราซ้อมมาเยอะมากๆอะเราขึ้นบนเวทีอะมันจะมีความตั้งใจมากๆจนลืมไปว่าเราต้องเอนจอยกับเพลงสำหรับพี่นะเพลงเนี้ย
คอนเซปต์ความสแวกในเพลงเนี้ยโทษนะมันคือคำสั้นๆเลยคือมันคือกวนน่ะสังเกตไหมว่าเมื่อไหร่ที่น้องทำอะไรที่มันกวนเช่นท่อนบัมท่อนอะไรที่มันกวนเนี่ยคนจะเฮตลอดเพราะมันสื่อสารว่าเนี่ยสแวกมันต้องการแค่นี้ในบางมุมสำหรับพี่รู้สึกว่าตั้งใจเต้นจริงจังไปหน่อยแค่นั้นเองพี่รู้สึกว่ามันน่าจะปาร์ตี้กว่านี้เอนจอยกว่านี้ผมคิ้วขมวดตลอดเวลาเลยอะผมพยายามจะคิดว่าถ้าเป็นผมจะตีโจทย์เพลงนี้ยังไงอะผมชื่นชมแล้วกันว่าแต่ละคนก็โฮสิ่งที่ตัวเองต้องโฮได้ดีแบบพิมก็เต้นแรงแชมป์ก็เท่อะคือทุกคนก็มีความชิลมีความอะไรเอาเป็นว่าผมว่าน้องทำได้ดีในโจทย์ที่มันยากขนาดนี้ครับ คือในการโชว์ทุกโชว์เนี่ยมันจะมีช่วงที่มันสำคัญมากๆตอนเริ่มต้นของเพลง เมื่อกี้เนี่ยตอนต้นที่ขึ้นอินโทรมาเราไม่รู้ว่าคิดอะไรกันอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่พูดตลอดเรื่องใหญ่ของพี่คือเรื่องอินเนอร์ว่ะคือไม่ต้องเล่นใหญ่หรือพยายามจะทำอะไรเลยถ้าข้างในมันใช่นึกออกปะคือข้างในเราแบบจะสื่อหรือแม้กระทั่งการกวนอย่างเงี้ยเพลงนี้มันพูดถึงเรื่องแบบเรื่องเงินถูกปะเรื่องแบบใครรวยใครจนนู่นนี่มันจะมีท่าตอนที่ท่อนที่บอกว่าแต่พี่นะไม่มีตังค์แล้วมันเป็นท่าแบบอย่างเงี้ยไอ้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องเน้นให้คนเข้าใจก่อนว่าแบบโอเคนี่มันเป็นเรื่องที่เรากำลังจะพูดเสียดสีกับเรื่องนี้อีกอันหนึ่งฮุกสุดท้ายดนตรีมันอัดในห้องส่งทุกคนแบบเชียร์กันเต็มที่แต่เมื่อกี้มันเชียร์ไม่ขึ้นว่ะจำไว้นะในทุกท่าทางมันต้องมีประโยคอะไรก็ได้ซ่อนอยู่ซึ่งยิ่งประโยคชัดเจนแข็งแรงเท่าไหร่อะท่าเรามันจะออกเองโดยที่เราไม่ต้องคิดเลยด้วยซ้ำไปพี่แอบเสียดายเพราะว่าจริงๆเพลงนี้มันควรจะต้องเห็นความสแวกแบบสุดกวนแบบโอ้โหมันสามารถทำให้ทุกคนเห็นเสน่ห์ของพวกคุณได้เลยแต่พี่รู้สึกว่าเหมือนทุกคนตั้งใจเต้นให้แรงเต้นให้ดีมันมีแต่ความแบบดีนะสุดนะใหญ่นะแต่มันความรู้สึกมันหายอ่ะอาจจะไม่ใช่แค่ตั้งใจซ้อมตั้งใจเต้นตั้งใจร้องละมันต้องรู้แล้วว่าเราจะตั้งใจสื่อสารอะไรด้วยกัน as a team ด้วยนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยครับพอฟังคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่าเราเข้าใจได้เพราะว่ามันค่อนข้างตรง เพราะว่าเรายังไม่ได้จูนความเป็นคีย์เวิร์ดของโชว์เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ละเอียดกับมันมากพอจริงๆเราทำกันบ้านมาแบบว่าค่อนข้างเรียบเราก็พลาดตรงนี้ด้วยช่วงหน้าพบโชว์สุดสวกของเบต้า S1 ที่ทำให้บัลลังก์อัลฟาต้องสั่นสะเทือนบอกว่านี่เป็นอัลฟาดิฉันก็เชื่อถ้าวันนี้จะได้1 คนที่จะขึ้นไปชาเลนจ์ผมอยากให้เป็นคุณรอติดตามสักครู่เดียว